วันพุธก็วันคานก็วันคานวันคานที่เนี่ยไม่ไม้ครับต้องมาวันรอท่านอีกนานแล้วโอ้โหไม่แล้วตกลงกันว่าต่อไปเนี่ยให้ถึงก่อนถึงร้านเนี่ยไม่ต้องกินในร้านก็ดูเลยมันเข้าใจแล้วไม่ต้องเก็บเลยไม่ต้องเก็บไม่อยู่ต่อสิบแพ็คร้อยจ้าถามได้นะจ๊ะสิบแพ็คร้อยจ้าถามได้จ้าบอกดีๆบอกเป็นมาตรการเดิมๆบอกมั่วนะราคาบอกดีก็บอกเรื่องนี้ดูก่อนได้ยัง
องก็ไปไหนเพราะว่าพี่เวสมาเปลี่ยนไปแล้ววันนี้เวลาบ้านมีอะไรเปล่าไม่สนใจเสียงนกเสียงกา